คลิปนี้นะครับแล้วก็มาต่อกันเฉลยใบงานนะครับ DLTV ในชั้นป.5นะครับซึ่งในคลิปนี้ก็จะรวมนะครับหลายเรื่องนะครับเรื่อง plants นะครับ reduce reuse recycle นะครับแล้วก็ energy and environment แล้วก็ list of pollution นะครับไปเรียนรู้กันนะครับใบงานนี้นะครับก็เริ่มด้วย write the materials and instructions how to grow plants นะครับเขียนวัตถุดิบนะครับแล้วก็วิธีการนะครับวิธีการปลูกพืชนะครับ materials นะครับ what do we need to grow plants นะครับ water นะครับ soil แล้วก็ sunlight นะครับในการปลูกพืชนะครับจะเป็นต้องใช้น้ำดินแล้วก็แสงแดดนะครับ instructions นะครับ instructions นะครับวิธีการ how to grow plants นะครับ the first นะครับ find a flower pot witha hole at the bottom นะครับหากระถางดอกไม้นะครับกับหลุมนะครับที่ก้นมันนะครับ fill the flower pot with soil นะครับใส่ดินลงไปนะครับ make a little hole and put the seeds in นะครับทำเป็นหลุมๆแล้วก็ใส่เมล็ดลงต่อไปนะครับ put the flower pot in the sunlight นะครับใส่วางกระถางต้นไม้ไอ้กระถางดอกไม้ในที่มีแสงแดดนะครับ water the seeds a little every day นะครับรดน้ำนะครับทุกวันนะครับ watch the seeds grow นะครับก็ดูการดูเมล็ดพันธุ์เจริญเติบโตนะครับใบงานต่อไปนะครับ reading นะครับ and vocabulary นะครับอ่านแล้วก็จับคู่นะครับมีอะไรบ้างมาฝึกอ่านกันพร้อมกันนะครับ tapนะครับก๊อกน้ำนะครับแช่ bath อ่างอาบน้ำนะครับ shower ฝักบัวนะครับ electricity ไฟฟ้านะครับ turn off นะครับปิดนะครับจะคู่กับ turn on นะครับ turn on เปิดนะครับตรงนี้สังเกตนะครับ unplug นะครับถอดปลั๊กนะครับ dirty สกปรกนะครับ clean สะอาดนะครับ plant ปลูก cut downตรงนี้ก็จะให้เติมตัวสอนลงไปให้ตรงกับประโยคนะครับรูปแรกนะครับ don't have a bath have a shower นะครับ b นะครับตัวอย่างในนี้ to นะครับ don't cut down trees plant trees นะครับห้ามตัดต้นไม้นะครับปลูกต้นไม้แทนนะครับต่อไป3ก็เป็น c นะครับ don't throw away the rubbish นะครับอย่าทิ้งขยะนะครับ4ก็คือ a นะครับ don't leave the water running นะครับนี่ตรง g นะครับไม่ปล่อยให้น้ำไหลนะครับตัว G ตรงนี้นะครับdon't leave the water running นะครับ5นะครับ F นะครับ don't throw away the glass bottles reuse them ก็คือไม่ทิ้งขวดแก้วนะครับนำมาใช้ใหม่นะครับ 6E นะครับ don't make your school dirty put rubbish in the bin นะครับไม่ทำให้โรงเรียนของคุณสกปรกนะครับทิ้งขยะลงถังนะครับแล้วก็จะมี remember ให้จำคำศัพท์ต่างๆนะครับ recycle นะครับนำไปใช้ใหม่นำไปแปลรูปเพื่อใช้ประโยชน์ใหม่นะครับ reuse นำกลับมาใช้ใหม่ reduce นะครับ reduce ลดจำนวนนะครับ save คือป้องกันประหยัดนะครับรักษาต่อไปนะครับเลือกข้อความต่อไปนี้นะครับเขียนครับcause คือสาเหตุนะครับเอฟเฟกต์คือผลกระทบนะครับ don't throw away rubbish นะครับไม่ทิ้งขยะนะครับ it makes your school dirty นะครับผลกระทบคือทำให้โรงเรียนสกปรกนะครับ reuse the paper you can save the forest นะครับ you can save the forest use the cloth bags you can reduce using plastic bag don't throw away the cans you can recycle themTurn off the lights. You can save electricity. Plant trees. They make the air clean. Don't leave the water running. You can save the water. ต่อไปนะครับให้เรียงเป็นประโยคให้ถูกต้องนะครับ Turn off the tap when you are cleaning your teeth. คือปิดก๊อกนะครับเมื่อคุณกำลังแปรงฟันนะครับต่อไปครับ Don't leave the fridge open. อย่าเปิดประตูตู้เย็นทิ้งไว้นะครับจะเปิดตู้เย็นทิ้งไว้ต่อไปครับ have a shower don't have a bath
อ่างกับฝักบัวนะครับไม่อ่างกับอ่างนะครับเพราะทำให้เปลืองน้ำนะครับ Switch off the lights when you leave a room ปิดไฟเมื่อคุณออกจากห้องนะครับ Write on both sides of paper นะครับเขียนกระดาษสองหน้านะครับต่อไปอ่านเรื่องนะครับแล้วตอบคำถามนะครับทวนใหม่นะครับตรงนี้นะครับต่อไปนะครับเขียนบอกสาเหตุนะครับพร้อมในทางแก้ไขนะครับ Write the cause of each pollution problem and how to solve those problems นะครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับใบงานนะครับ cause นะครับ smoke from factories นะครับควันจากโรงงานนะครับก็ plant trees นะครับการแก้ปัญหาคือปลูกต้นไม้นะครับ burning rubbish เผาขยะก็ don't burning rubbish ก็ไม่เผาขยะซะนะครับ carbon monoxide from car นะครับการคาร์บอนมอนอกไซด์จากรถนะครับก็ walk or ride a bike to school นะครับเดินหรือไม่ก็ปั่นจักรยานไปโรงเรียนอันนี้คือมลพิษทางอากาศนะครับต่อไป water pollution มลพิษทางน้ำนะครับ waste from factories ของเสียจากโรงงานนะครับก็ don't leave the waste from the factories in the river ไม่ปล่อยน้ำเสียจากโรงงานนะครับลงแม่น้ำ throwing rubbish in the water ทิ้งขยะลงในน้ำนะครับก็ don't throw rubbish in the water ไม่ทิ้งขยะลงน้ำนะครับต่อไป land pollution นะครับมลพิษทางพื้นดินนะครับ throwing rubbish on the streets ทิ้งขยะบนถนนนะครับก็ put rubbish in the bin ทิ้งขยะลงถังนะครับ cutting round trees นะครับตัดต้นไม้ก็ don't cut round trees นะครับตามตัวเลยนะครับไม่ตัดต้นไม้ plant trees รบปลูกต้นไม้นะครับ noise pollution มลพิษทางเสียงนะครับ noise from vehicles เสียงจากครึ่งยานพาหนะต่างๆนะครับก็ don't honk the horn too much นะครับไม่บีบแตรมากนะครับ noise from machines นะครับ noise from the machine ก็เสียงจากเครื่องยนต์ก็ don't make loud noise ไม่ส่งเสียงดังมากนะครับตามตัว noise from loud music นะครับเสียงจากดนตรีที่เสียงดังก็ don't play music too loud ไม่เปิดดนตรีดังมากนะครับโอเคนะครับนี่เป็นใบงานนะครับในป.5ในบทนี้นะครับก็เจอกันใหม่นะครับ